สวัสดีค่ะนิชาจาก The Girl with CG นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของการ blocking part ที่2เนี่ยนิชาจะมาขอแก้ไขในส่วนของการ blocking part ที่1กันก่อนเนาะเนื่องจากว่านิชาเนี่ยได้ให้เสียงผิดไปนิดหนึ่งนะคะก็จะเป็นเรื่องของการใช้เครื่องมือ crease brush นั่นเองเนาะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงๆแล้วที่ถูกต้องมันคืออะไรเนาะ นิชาจะคลิกไปที่ทรงกลมตัวนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการกดแท็บเนาะไปที่ตัวของ Scrub Mode นะคะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาปรับชื่อตรงนี้กันก่อนเนาะ ปรับไซส์เป็น32นะคะ แล้วก็ติ๊กที่ Name นะคะ แล้วก็นิชาจะเลื่อนตรงนี้ขึ้นมาเนาะ จากนั้นนะคะในส่วนของ Crease Brush เนี่ยนะคะก็จะเป็นตรงนี้นะคะคลิกเข้าไปแบบนี้สำหรับการใช้งาน Crease Brush ที่นิชาพลาดไปนี่ก็คือถ้าเรานะคะลากเมาส์นะคะหรือว่าเมาส์ปากกาเนี่ยลงไปบนพื้นผิวเนี่ยมันจะเป็นการกดนะคะกดพื้นผิวหรือว่าการกรีดพื้นผิวแบบนี้นะซึ่งนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องกด Ctrl เลยนะแต่ถ้ากด Ctrl นะคะมันจะเป็นด้านตรงข้ามเนาะมันก็จะเป็นการเพิ่มนะพื้นผิวขึ้นมาเนาะพื้นผิวมันก็จะนูนขึ้นมาแบบนี้นะแบบนี้นะถ้าเรากด Ctrl นะคะทีนี้เรามาดูด้านบนกันอีกนิดนึงนะคะมันจะมีเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบเนาะในส่วนของ Crease Brush นะคะมันจะมีค่าเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นเครื่องหมายลบเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการ subtract พื้นผิวนะคะก็จะเป็นการกดพื้นผิวเข้าไปนั่นเองเนาะเดี๋ยวนิชาจะขอปรับเป็น Matte Cap แล้วกันนะตัวนี้นะคะมันจะเป็นการกดพื้นผิวเข้าไปเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ด้านตรงข้ามนะคะคีย์ลัดของมันก็คือ Control เนาะก็จะทำให้พื้นผิวตรงนี้มันนูนขึ้นมาแบบนี้นะโอเคค่ะก็สำหรับสิ่งที่ผิดพลาดไปนะก็แบบขอขอบคุณนะคะน้องๆที่แบบทักเข้ามาในคอมเมนต์ของ YouTube ด้วยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะที่แบบทักเข้ามานะนิชาแบบได้รู้ข้อผิดพลาดนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อกันในพาร์ทที่2เนาะ โอเคนะคะเราจะมาเริ่มกันนะเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของหูกันนะคะสำหรับส่วนหูเนี่ยนะคะเราก็ทำการคลิกไปที่ส่วนหูแล้วก็ไปที่ Scrub Mode นะคะทีนี้นิชาก็จะใช้เป็นตัวของใช้เป็น Draw แล้วกันนะคะแล้วก็เปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกนะคะให้เป็นแบบลบเนาะเป็นแบบ Subtract นะคะตรงนี้อันนี้นิชาจะวาดนะคะเราจะวาดตรงแบบส่วนหูเข้าไปแบบนี้ปรับขนาดหัวแปรงให้แบบเหมาะสมเนาะแล้วก็ลากมาแบบนี้นะวาดมาแบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นข้างในหูนะโอเคนะเดี๋ยวกดตัว G นะคะ Grab Brush นะตรงนี้เนาะมันจะมีแบบจะงอยออกมาแบบนี้มีติ่งหูจะแหลมนิดนึงนะฮะดันขึ้นมาประมาณนี้อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะในส่วนของพื้นที่นะคะบางทีเนี่ยคะตรงนี้มันบางเกินไปก็ไม่ดีนะสำหรับในการ sculpting นะเดี๋ยวเราใช้เป็น inface นะคะใช้ตัวนี้นะ inface นะแล้วก็เดี๋ยวเราทำให้มันแบบมีความหนาสักนิดนึงนะคะมีวอลลุ่มสักนิดหนึ่งเนาะถ้ามันบางเกินไปนะคะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในภายหลังเนาะจะมีปัญหาแบบเม็ดทะลุบ้างอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราป้องกันไว้ก่อนเนาะให้มันแบบมีความหนาขึ้นมานะคะโอเคประมาณนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของหลังหูนะนิชาใช้เป็นตัวของ draw เหมือนกันนะคะก็ใช้เป็น subtract เหมือนกันเนาะก็ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็สมูทมันเล็กน้อยนะคะตรงนี้ก็ใช้เป็น grab brush ก็ได้นะให้มันแบบมีความหนานิดนึงนะทีนี้นะคะจะเห็นว่า polygon ของเราอาจจะไม่พอแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะต้องมาจัดการเพิ่ม polygon ให้มันเนาะ
ไปที่ limit นะคะส่วนใหญ่นิชาก็จะใช้เป็นลองดู04ก่อนนะคะตรงนี้นะคะมีข้อผิดพลาดนิดหนึ่งนะนิชาจะใช้เป็น 0.04 นะคะเนื่องจากว่า 0.004 อ่ะมันค่อนข้างที่จะละเอียดมากเกินไปเนาะแล้วก็มันจะทำให้เครื่องของเราเนี่ยมันกระตุกได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปรับเป็น 0.04 เนาะอ๋อมัน 004 นะอันนี้เยอะไปนะปรับเป็น 04 เนาะสำหรับขั้นตอนนะคะเราก็จะพยายามปรับรูปร่างของใบหูเนี่ยให้มันได้ใกล้เคียงกับของภาพ reference เนาะเราจะพยายามไม่ใช้ polygon ที่มันเยอะเกินไปนะคะมันจะทำให้เราทำงานยากเนาะก็จากเมื่อกี้นะคะที่เราปรับเป็น 0.004 เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ polygon มันเยอะมากเกินไปเนาะเพราะฉะนั้นเราปรับให้พอดีกับเครื่องของเรานะคะก็ลองไปปรับกันดูเนาะว่าขนาดไหนเนี่ยมันลื่นนะคะทำงานลื่นสำหรับเครื่องของแต่ละคนนะคะตรงนี้นะคะตามปกติเนี่ยนะคะถ้าเป็นหูคนมันจะเป็นรูปตัว Y เนาะมันจะมีเทคนิคอยู่นะที่จะใช้เป็นตัวของมาร์กนะแล้วเราวาดมาร์กมาแบบนี้ตรงนี้นะคะเราก็วาดมาร์กนะคะให้เป็นตัว Y เนาะถ้าเกิดว่าไปสังเกตดูนะคะที่ใบหูของคนเนี่ยส่วนใหญ่ตรงนี้จะมีลักษณะเป็นรูปตัว Y นะคะโอเคนะคะแล้วก็ถ้าเป็นตรงขอบนะเราแบบกดCtrl นะมันจะเป็นการลบนะถ้ากดชิปนะมันจะเป็นเบลอเราเบลอขอบนิดนึงโอเคประมาณนี้นะโอเคทีนี้เราก็ไปที่ Mask แล้วก็ทำการ invert Mask นะคะแบบนี้เนาะโอเคตรงนี้เราจะดึงก็ได้นะใช้วิธีการดึงก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขอใช้เป็น Inface แล้วกันเนาะ Inface ออกมาแกปปัดนะgrab มันออกมานะคะประมาณนี้ก็เคลียร์มาร์กสักเล็กน้อยเนาะทีนี้ก็เดี๋ยวเรามารีเมสนะเหมือนเดิมรีแล้วนะคะโอเคหลังจากที่เราทำการรีเมสเนาะนิชาก็จะทำการสมูทนะคะบริเวณที่แบบมันยังคมอยู่เนาะใช้เป็น subtract นะใช้เป็น subtract เนาะแล้วก็รูหูมันอยู่ประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำเนาะแต่ว่าจริงมันเป็นสไตล์ไลน์นะจะทำแบบรูหูก็ได้หรือว่าไม่ทำก็ได้นะเนื่องจากว่านะคะตอนนี้นะคะส่วนหูเนี่ยเรายังไม่ได้ทำการจอยเนาะเพราะฉะนั้นเราสามารถทำการปรับตรงนี้ได้นะก็สำหรับการปรับนะคะเราสามารถดูอ้างอิงจากภาพ reference ได้เลยเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นแบบสไตล์ไลน์นั่นเองนะก็อาจจะปรับขึ้นมานิดหนึ่งนะคะน่าจะประมาณนี้นะก่อนที่เราจะทำการจอยนะคะเราก็ไปที่ Miller แล้วเราก็ทำการ apply ก่อนเนาะapply เสร็จก็เลือกนะเลือกหูกับเลือกส่วนหัวนะวิธีการนะเหมือนเดิมเนาะสำหรับการจอยนะก็คลิกที่ส่วนหูนะคะกดชิปแล้วก็คลิกที่ส่วนหัวเนาะคลิกขวาแล้วก็ทำการจอยนะโอเคได้เป็นลักษณะแบบนี้นะทีนี้นะเราก็จะมาในส่วนของดวงตากันนะคะในส่วนของดวงตานะเดี๋ยวเรามาคลิกที่ตัวนี้นะไปที่ Scrub Mode เนาะตรงนี้เนาะก็นะคะเดี๋ยวเรามาคลิกที่ตรงนี้นะที่เปลือกตาเนี่ยนะคะตรงนี้นะคะเราก็จะทำการตกแต่งนะคะในส่วนของดวงตาเนาะก็ลองดูทุกอย่างนิชาจะอ้างอิงจากภาพ reference นะคะก็ลองปรับดูเนาะโอเคนะประมาณนี้นะคะแล้วก็เปลือกตาล่างนะคะเอาละทีนี้นะคะเดี๋ยวนิชาจะทำการจอยนะเราจะจอยเปลือกตาบนเปลือกตาล่างนะคะแต่ว่าก่อนที่จะทำการจอยเนี่ยนะคะเราก็จะต้องมาจัดการในส่วนของตัว modify กันก่อนเนาะ apply ให้หมดเลยนะคะเลยนะโอเค apply เสร็จนะคะก็ทำการจอยเนาะเปลือกตาบนเปลือกตาล่างนะคะแบบนี้นะกลายเป็นชิ้นเดียวกันนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเกิด slash นะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาปิดตรงนี้อีกนิดนะคะตรงนี้เนาะถ้าเกิดว่าเราเลื่อนนะเดี๋ยวเราเลื่อนแบบนี้เห็นว่ามันเลื่อนตามกันไปเนาะให้เราเปลี่ยนนะครับ
ให้เราไปที่เมนู brush นะคะแล้วก็เลือกเป็นแบบtopology เนาะจะเห็นว่าตอนนี้นะคะจุดorigin ของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงจุดนี้เนาะเพราะฉะนั้นเราจะทำมันจะทำให้นะคะ mirror x ของเราเนี่ยนะอยู่ที่ตรงกลางของจุด origin เนาะเราจะต้องทำการเปลี่ยนจุด origin กันก่อนนะคะนิชาก็จะทำการกดCtrl A นะคะเมนู apply เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราเลือกเป็นแบบ all transform นะมันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะโอเคพอได้แบบนี้ปุ๊บนะเราก็จะสามารถแบบ mirror นะสองข้างได้แบบเราก็จะ mirror แบบสองข้างได้เนาะโอเคนะข้างในนิดนึงโอเคได้ละนะคะแบบนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะปิดตาตรงนี้ไปก่อนนะแล้วก็ตรงส่วนนี้นะคะเดี๋ยวนิชาจะจัดการนะคะกด Shift D นะคะเดี๋ยว duplicate ออกมาก่อนโอเคนะคะเราแบบ duplicate ออกมานะคะแล้วก็เดี๋ยวเราปิดตาตัวจริงนะคะตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นแบบบูลีนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการ apply นะคะ apply ตรงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการบูลีนนะคะบูลีนในส่วนของ eye ส่วนนี้นะคะก็คลิกไปที่ดวงตาเนาะคลิกไปที่ส่วนหัวนะคะไปที่ object นะคะแล้วก็ไปบูลีนเนาะเดี๋ยวนิชาจะใช้เป็นแบบเป็น brush นะคะนะ brush บูลีนเนาะก็เลือกเป็นแบบ difference นะคะแบบนี้เนาะจะเห็นว่าหูมันหายนะเราก็เลือกเป็นแบบ manifold เนาะถ้าเป็น extract หูมันจะหายนะก็เลือกเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จัดการ apply เนาะเราจะได้แบบช่องดวงตามานะคะแบบตัวนี้นะบูลีนคัตเตอร์ตัวนี้เราก็ทำการคลิกขวานะแล้วก็ลบนะคะไฮไลท์นะกด X แล้วก็ลบนี่นะลบไปก่อน eyelid นะคะ eyelid แล้วก็ eyes ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรารวมนะคะเดี๋ยวเรารวม eyelid กับตัวของส่วนหัวเนาะก่อนที่จะรวมส่วนหัวนะเดี๋ยวขอตรงนี้ค่ะขอสครับตรงนี้นิดนะคะคลิกที่ส่วนหัวนะคะแล้วก็สครับเนาะเราจะให้ตรงนี้มันแบบเป็นตาสองชั้นอีกนิดนะตรงนี้เราก็จะเว้านะคะเป็นแบบนี้นะนี่จากดวงตามาตรงนี้เนาะเป็นลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จมูกมันจะมีความกลั้นนิดนึงนะมีความกลั้นนิดนึงเดี๋ยวขอก็เดี๋ยวนะคะทำการปรับนะเชฟของจมูกเนาะให้แบบมันเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้นะคะใช้เป็น draw นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราใช้เป็นแบบ add เนาะลากตรงนี้มานะอันนี้จะกด control นะคะมันจะเป็น subtract เหมือนกันเนาะโอเคนะคะประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการจอยเนาะโอเคคลิกขวาแล้วก็ทำการจอยนะมันจะได้เป็นแบบชิ้นเดียวกันนะคะแบบนี้นะทีนี้นะเดี๋ยวเราเปลี่ยน brush นะคะตัวนี้ให้เป็นเอา topology ออกนะคะโอเคนะคะทีนี้นะคะเราสามารถนะครับใช้ตัวของจริงๆมันมีช้อยให้เลือกนะคะในการจัดการเมสนะก็คือมีการรีเมสนะคะกับในส่วนของการทำไดโทโปเนาะเดี๋ยวเราลองทำไดโทโปดูนะคะเดี๋ยวว่าก่อนที่เราจะไปตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยววิชาจะขอจัดการตรงนี้นิดนึงนะเดี๋ยวขอไปที่ไดโทโปเนาะenable ไดโทโปนะคะแบบนี้เนาะเดี๋ยวขอดู wireframe ก็นะคะตรงนี้นะนิชาจะเปลี่ยนเป็นใช้ brush density นะคะพอเรากด density ไปนะมันจะเป็นการเพิ่มนะคะ polygon เฉพาะส่วนนั่นเองเนาะเฉพาะบางพื้นที่นะคะสำหรับ relative size นะคะก็ถ้าเราปรับไซส์นะคะยิ่งเล็กนะจำนวนความหนาแน่นของ polygon นะมันจะยิ่งเยอะมากขึ้นนะคะนิชาก็จะปรับไปใช้ประมาณสัก5นะคะกำลังดีเนาะถ้าเกิดว่าเราจิ้มเข้าไปเนี่ยบนพื้นผิวนะคะมันจำนวนโพลีกอนเฉพาะจุดเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะตอนนี้นะคะเราก็ไปแบบจิ้มเฉพาะจุดนะที่แบบเราอยากจะให้มันมีดีเทลนะคะอย่างเช่นในส่วนของปากในส่วนของรอบๆดวงตาอะไรประมาณนี้เนาะ
ทีนี้นะคะในส่วนของปากน้องนิชาก็จะใช้เป็นคริสบรัชนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นในลักษณะของรูปปากเนาะแล้วก็เดี๋ยวนิชาจะทำการปิดนะคะในส่วนของไวเฟรมไปก่อนเนาะเหตุผลนะคะที่นิชาเลือกใช้ไดโทโปเนี่ยเพราะว่านิชาแบบไม่อยากจะให้ดีเทลของที่เราทำการสครับมันหายไปเนาะเนื่องจากว่าถ้าเราทำการลิมิตนะคะบางทีเนี่ยบางจุดที่เราสครับไว้ดีแล้วนะมันดีเทลบางอย่างมันหายไปเนาะเราก็จะเลือกใช้เป็นไดโทโปแทนนะคะตรงนี้นะคะนิชาจะใช้เป็นคริสบรัชนะแล้วก็ในส่วนของจมูกนะเรากรีดมาแบบนี้นะเข้ามาตรงนี้นะคะแล้วก็ใช้เป็นตัวของ draw ก็ได้นะ draw subtract เนาะก็ใช้ draw subtract นะคะทำเป็นจมูกนะเจาะเข้าไปเนาะก็นะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นการปรับนะคะเป็นการปรับเชฟเนาะส่วนใหญ่นะคะก็จะใช้ brush ก็จะมี grab brush เนาะมี draw brush มี crease brush นะคะที่แบบใช้ประจำเลยเนาะก็ลองทำการปรับดูนะปรับรูปร่างโดยที่เราจะอิงจากตัวของภาพ reference ให้มากที่สุดนะคะซึ่งนะคะในความเป็นจริงเนี่ยในขั้นตอนของการ blocking เนี่ยมันควรจะเป็นขั้นตอนที่แบบทำอย่างรวดเร็วเนาะแต่ว่านิชาเนี่ยค่อนข้างจะเสียนิสัยนะในการแบบชอบลงดีเทลนะก็มันก็เลยทำให้คลิปค่อนข้างจะยาวนะคะโอเคนะคะตาตกลงนิดนึงนะคะสำหรับดวงตานะเดี๋ยวจะใช้เป็นตัวของมาร์คแล้วเรามาร์คตรงนี้ก่อนมาร์คจะไม่ใช้น้ำหนักดีกว่านะมาร์คไปเลยเนาะโอเคนี่จะมาร์คประมาณนี้นะคะแล้วก็ใช้เป็น grab brush นะไม่ให้มันเสียรูปนะเป็นตาคนแก่เนาะหนังตาตกแล้วก็ตาก็เหมือนจะเล็กกว่านี้นะเดี๋ยวเรามาร์กแล้วก็ทำการ invert mask นะแล้วก็ใช้นะคะ grab brush นะคะในการปรับขนาดของดวงตาเนาะข้อดีของมาร์กก็คือบริเวณที่เรามาร์กเนี่ยมันจะไม่ได้รับผลกระทบนะคะมาร์กนี่จริงๆนิชาแบบใช้บ่อยมากนะเอาละทีนี้นะคะนิชาก็จะทำการคลิกขวาเนาะแล้วก็ไปเลือกเฉดสมูทนะคะแล้วในลักษณะของเฉดสมูทเนี่ยก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เนาะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามา blocking นะในส่วนของทรงผมกันนะคะก็เดี๋ยวเราจะกดชิป A นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปใช้เป็นนิชาใช้เป็นคิวแล้วกันนะคะแล้วก็ทำเหมือนเริ่มเลยนะคะเราก็จะทำการ add modify เนาะไปที่ generate นะคะแล้วก็ทำการ sub device สักประมาณสัก4เยอะไปไหมประมาณ3แล้วกันเนาะประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะอันนี้เดี๋ยวขอเป็นทรงผมด้านบนแล้วกันเนาะประมาณนี้นะคะสเกลมาประมาณนี้แล้วก็มาสครับนะคะอย่าลืมใช้เป็น Miller X ด้วยนะคะเราจะสครับเป็นทรงผมคร่าวๆกันก่อนเนาะจะมาถึงจอตัวนี้นะสำหรับตรงนี้นะคะไม่มีอะไรมากนะก็เราปรับนะทรงผมเนี่ยให้เหมือนกับ reference ตามใจเราได้เลยนะซึ่งนะคะหัวแปลงที่เราใช้ก็จะใช้เป็น grab brush นะคะเป็นส่วนใหญ่เนาะในขั้นตอนนี้นะโอเคแล้วเพิ่มนะคะจริงๆใช้เป็น UV sphere ก็ได้นะ
ตรงส่วนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำเป็นโหนดด้านบนนะเราก็จะทำการสเกลนะคะแล้วก็เอาไปวางไว้ในตำแหน่งของโหนดเนาะก็สามารถกด S นะคะกด X ได้นะเพื่อที่จะทำการยืดนะคะในลักษณะของโหนดเนาะแล้วก็ใช้เป็น Grab Brush นะคะปรับรูปทรงให้ได้ตามที่เราต้องการเนาะแล้วก็เหมือนเดิมนะคะในส่วนของ Crown เนี่ยก็ใช้เป็น UV Sphere เช่นเดียวกันนะแล้วก็มาจัดวางตำแหน่งตามที่เราต้องการเนาะก็จะอยู่ตรงข้างนะคะแล้วก็ทำการปรับนะคะแบบนี้เนาะใช้เป็น Grab Brush นะคะดึงยืดเข้าไปนะให้เป็นรูปทรงของ Crown นะคะเราจะ blocking แบบคร่าวๆไปก่อนเนาะเหมือนเดิมนะคะก็เราจะจัดการ remix เนาะเรา04นะนี่ด้วยนะคะ remix เหมือนกันขอย้ายทรงผมด้านบนนะคะในชาใช้เป็น Crisp Brush นะคะแล้วก็ทำการลากไปนะให้เป็นแนวของเส้นผมนะคะ ในส่วนของปลอยผมนะจริงๆมันจะมี snake hook นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราใช้เป็นอีกบรัชหนึ่งเนาะก็จะเป็นตัวของพูนี่เองนะบรัชพูนะคะก็ดึงออกมานะเป็นแบบปล่อยๆนะคะแบบนี้เนาะหรือนะคะใครจะใช้เป็น snake hook ก็ได้นะคะสำหรับตัวของปลอยผมตรงนี้เนาะ เราแบบคร่าวๆไปก่อนนะคร่าวๆประมาณนี้นะคะนะคะเดี๋ยวนิชาจะทำการจอยเนาะระหว่างเครากับในส่วนของทรงผมนะคะแล้วก็สครับนะสครับแบบคร่าวๆนะแต่ว่านิชาเสียนิสัยนะชอบลงดีเทลนะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาจัดการทำในส่วนของเขากันนะจริงๆทำได้ค่อนข้างหลายแบบนะคะเดี๋ยวเราแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการแอดในส่วนของคิ้วเข้ามากันก่อนนะคะนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาย้ายตำแหน่งกันก่อนเนาะเอามาไว้ข้างหน้านะคะจะได้แบบจัดการได้ง่ายเนาะแล้วก็ลากขึ้นไปด้านบนนะคะแล้วก็ทำการสเกลลงมาโดยการกด S เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ Edit Mode นะคะแล้วก็ไปเลือก Polygon ด้านบนนะคะแล้วก็ทำการกด E นะคะสเกลลงมาแบบนี้เนาะกดนะคะ Ctrl R นะคะแล้วก็เลื่อนสกอร์เมาส์ไปสักประมาณ3นะคะเราก็จะได้นะคะเส้น Polygon นะคะเพิ่มเข้ามา3เส้นเนาะนิชากดเลข7นะคะเพื่อที่จะดูท็อปวิวเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราทำการโรเตทนะคะกด R แล้วก็เอียงมาประมาณนี้นะแล้วก็กด S นะคะปรับสเกลมันนะคะทีนี้นะคะส่วนปลายเนี่ยนะคะจริงๆจะทำการเมิร์กไปเลยก็ได้นะจะกด M แล้วก็เลือกเป็นเซนเตอร์ก็ได้นะแต่ว่านิชาแบบยังไม่ใช้นะคะก็ทำการสเกลไปก่อนเนาะทีนี้นะคะมันจะมีเทคนิคอยู่นั้นเราจะสเกลโดยการใช้ตัวของ proportion นะคะที่อยู่ด้านบนตรงนี้เนาะ proportion ก็เลือกเป็นแบบ connect only นะคะแล้วก็กดตัว G นะคะเลื่อน scroll mouse นะคะให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการเนาะแล้วก็ทำการกด S นะคะแบบนี้เนาะทีนี้ก็มาทำการนะคะจัดตำแหน่งของเขานะคะ
ทีนี้ก็ทำการสครับนะให้มันแบบโค้งนิดหนึ่งนะก็ทำการใช้ grab brush นะคะในการปรับเนาะโอเคถ้าได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็จะทำการเพิ่มนะคะ Miller Modify เนาะแล้วก็นะคะทำการปรับอีกนิดหนึ่งนะของเขาเล็กๆนะคะเราก็จะไปที่ Edit Mode เนาะแล้วก็เราจะเลือก Polygon ด้านบนนะคะแล้วก็กด Ctrl บวกนะคะกด Shift D นะคะ Duplicate ออกมาเนาะแล้วก็กดตัว P นะคะเลือกเป็นแบบ Select นะทีนี้ตัวนี้เราก็จะทำการนะคะคลิกขวาแล้วก็ Set Origin นะคะใช้เป็น Origin to Geometry นะคะแล้วก็ทำการปรับเนาะตำแหน่งของมันตำแหน่งของเขานะโอเคนะคะทีนี้นะคะตรงนี้เราก็ทำการปรับอีกเล็กน้อยนะถ้าเกิดว่ายังแบบไม่พอใจเท่าไหร่นะคะก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้เนาะโดยส่วนตัวนะคะนิชาก็จะปรับจนเราพอใจนะให้ได้เชฟตามที่เราต้องการนะคะก็จะเห็นว่านิชาแบบปรับไปเรื่อยๆนะโอเคค่ะก็นะคะจบไปแล้วเนาะในส่วนของการ blocking นะคะเดี๋ยวพาร์ทหน้านะจะเป็นในส่วนของการทำ retopology แล้วนะคะก็อย่าลืมถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับนิชาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ